วัสดีครับผมมิสเตอร์ฟาวเวอร์ครับผมคลิปนี้มิสเตอร์ฟาวเวอร์จะมาแนะนำการซื้อดอกไม้มาปลูกเลี้ยงที่บ้านแล้วก็การบำรุงดูแลการใส่ปุ๋ยนะครับผมเริ่มแรกก่อนไปซื้อต้นไม้ที่ไหนก็ได้ครับผมถ้าไม่มีก็ใน Lazada ก็มีขายเยอะแยะที่เอกะอโกที่เชียงใหม่ใน Facebook เขาก็มีขายครับผมส่งถึงบ้านเลย แต่เอกะก็จะส่งดีกว่านะครับผมแต่ถ้าเป็นทางLazada อะไรเนี่ยจะเละๆหน่อยครับผม กว่าจะมาถึงอยู่ในกล่องโอเคพอได้ต้นไม้มาพยายามไปซื้อถ้าไปซื้อเองพยายามเลือกต้นไม้ที่ใบเขียวสดใสครับไม่เน้นดอกเดี๋ยวดอกเรามาสร้างเองที่บ้านได้ครับผมใบจะต้องเขียวหนาอวบพร้อมที่จะออกดอกนะครับคือสมบูรณ์เต็มที่แล้วพอเลือกเอาเลยครับผมจะเอาต้นไหนต้นที่ดอกมาแล้วหน่อยๆก็ได้เดี๋ยวมาดอกอีกอย่างนี้ก็คาร์เนชั่นสวิตมีเดียมนี่ครับผมแล้วก็มีพิทูเนียก็มีอยู่หลายต้นนะครับที่ตลาดลองไปหาเลือกดูเอาหรอครับผมเลือกอธิบายเขียวสดใสไม่มีตำหนิอะไรเลยยิ่งดีครับผมไม่เหลืองไม่มีโรคแมลงจับดูหรอกครับผมมันซื้อผักที่ตลาดนะครับ แต่ว่าถ้าผักที่ตลาดถ้าเอาเขียวสดใสก็ต้องเลือกที่เป็นของโครงการหลวงนะครับที่เขาไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใช้อินทรีย์ครับผมแต่ถ้าไปตลาดทั่วไปไปซื้อผักเขียวๆสดใสนั่นแหละครับผมยาเพียบเลย แต่ถ้าเขาฉีดยา10 วันก่อนเอามาขายโอเคสารตกค้างก็จะน้อยหน่อยแต่ถ้าจะเอาแบบปลอดภัยจริงแบบตลาดมันถูกกว่าครับจากถ้าเป็นของอินทรีย์นี่จะราคาแพงแต่ถ้าเป็นของตลาดก็ได้เยอะแต่ว่าไม่ค่อยปลอดภัยเอามาล้างเอาหรือว่าเลือกเอาใบที่มีแมลงกิน มีไม่มีเขาก็ฉีดนะครับบางทีมันก็กิน เลือกเอาที่ชอบแล้วกันครับผมแล้วก็มาล้างทำความสะอาดด้วยด่างทับทิมหรือว่าอะไรทั้งอย่างที่ฆ่าเชื้อฆ่าสารเคมีออกล้างออกแช่ก่อนนะครับผมโอเคได้ดอกไม้มาแล้วใช่ไหมครับผมก็อยู่ประมาณนี้เขียวสดใสดอกไม่เยอะไม่ต้องเอาดอกเยอะเดี๋ยวมันโทรม เพราะว่าเขาเร่งดอกมาแล้วว่าเขาจะใส่พวกปุ๋ยตัวหน้าต่ำๆคือไนโตรเจนต่ำๆเพื่อให้2 ตัวท้ายสูงๆเพื่อจะให้มันออกดอกดกที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้มันสวยงามดอกใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ปัญหาคือใบมันจะเริ่มโทรมครับผมถ้าเราเอาดอกมาเอาแบบดีๆหน่อยนะเขียวสดใสเพื่อมาเลี้ยงต่อให้อยู่ยาวนานขึ้นโอเคต่อไปเป็นซื้อดอกไม้มาแล้วต้องซื้อปุ๋ยเลยนะครับผม บางคนไม่ซื้อปุ๋ยเลยให้กินแต่น้ำอย่างเดียวมันก็ไม่โตหรอกครับผมปุ๋ยชุดแรกมิสเตอร์ฟาวเวอร์แนะนำให้ซื้อเลยครับผมปุ๋ย AB ของเจ้านี้ก็สำหรับไม้ดอกครับเร่งดอกก็จะดรอปไนโตรเจนลงเพื่อเน้นพวกธาตุรองธาตุเสริมอะไรหลายๆอย่างอาจอยู่ในตัวครับผมมันจะมี A B แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งคือ A B C เลือกเอาครับผมถ้าเอา A B เฉยๆสูตรใหม่ของเขาก็จะได้มา2 ขวดผสมในถังเลยครับผมทีละอย่างผสมทีละอย่างตามมิสเตอร์ฟาวก็เคยบอกไปครับผมปุ๋ย A กดลงไปทีละตัวจบได้ปุ๋ย A มาปุ๋ย B ใส่น้ำ10 ลิตรเข้าไปถึงจะมีชุด5 ลิตร10 ลิตรนะครับผมถ้าต้นไม้ไม่เยอะก็5 ลิตรถ้าต้นไม้เยอะก็10 ลิตรนะครับผมผสมอีกปุ๋ย B ลงไปแยกเป็น2 ถังครับผมถ้าเป็น A B C อันนี้ต้อง3 ถังนะครับแต่ A B ทำไมเขาไม่ผสมรวมกันเพราะว่ามันตกตะกอนรวมกันนะครับผมเข้าใจนะครับผมเราถึงแยกมาเวลาเอามาเจือนาจะจางน้ำอีกทีหนึ่งก็จะไม่ตกตะกอนรวมกันนะครับผมเพราะว่ามันเจอจางมาแล้วอันนี้มันเป็นแบบสูตรเข้มข้นนะครับผมเวลาจะใช้เราก็ใช้ถังใหญ่ๆก็ได้ครับผมถังก็นี่ถังเล็กไปถ้าต้นไม้น้อยๆ 4-5 ต้นก็พอได้ครับผมใส่ถัง10 ลิตรได้แต่ถ้าต้นไม้เยอะสัก60 ลิตรครับผมผสมไว้เลยครับผมใส่ A ลงไปก่อนนะครับผมคนละลายทิ้งไว้สัก10 นาทีแล้วก็ตามด้วย B ก็ไปคนละลายเป็นอันจบยังไม่จบครับวัดค่า P ไม่ต้อง pH น้ำก็ได้ครับถ้าได้ pH น้ำก็ยิ่งดีครับ 5.5 ถึง 6.5 วัดค่าปุ๋ยครับค่าปุ๋ย EC ค่า EC นะครับผมก็ต้องซื้อไอ้นี้มาครับอันละ50 บาท สักเดือนหนึ่งค่าจะไม่คงที่แล้วครับทิ้งไปซื้อใหม่ซื้อมาแล้วหลายอันเลย วัดค่า EC ที่เหมาะสม
ต้นไม้ทั่วไปก็จะกินปุ๋ยต่างกันนะครับผมไม่ใช่ว่าใส่อย่างนี้ใส่2,400อย่างนี้2,400ได้ครับผมค่า EC แต่ถ้าอย่างนี้แต่2,400มันแรงไปครับดอกไม้จะใบไหม้แล้วก็ตายครับผมต้องลดไม้เหลืออยู่ประมาณ1,200 1,400ครับผมอย่างนี้เหมือนกันก็อยู่ประมาณสัก1,200 1,400สังเกตดูอาการสักอาทิตย์หนึ่งลดได้ทุกวันเลยครับผมแต่ถ้าให้ประหยัดหน่อยก็ลดน้ำก่อนนะครับผม ลดน้ำไม่ชุ่มแล้วค่อยลดปุ๋ยตามไปนิดน้อยครับเพราะไม่ให้มันไหลออกแล้วก็จะประหยัดปุ๋ยได้เยอะครับผมหรือจะให้ประหยัดอีกก็คือใช้ระบบน้ำหยดนะครับผม ต่อสายลงใหญ่ๆให้มันหยดติ้งติ้งกินได้เรื่อยๆเลยครับผมแต่อย่าไปทำด้วยมันลำบากไอ้บริษัทใหญ่ๆที่เขามีต้นไม้เยอะก็ทำเถอะครับระบบน้ำหยดเราระบบต้นไม้20-30 ต้นเนี่ยตักลดเอาครับผมถ้าอยากประหยัดก็ลดน้ำก่อนให้ชุ่มแล้วก็ใส่ปุ๋ยน้อยลงไปปุ๋ย AB ลงไปแต่ถ้าขี้เกียจลดน้ำก่อนก็ไปทั้งน้ำทั้งปุ๋ยอะครับเวลาเราเจือจางแล้วใช่ไหมครับผมวัดค่า EC เรียบร้อยแล้ว2,400ใช่ไหมตัดลดเลยไม่ต้องทำอะไรมากครับเพราะปุ๋ย AB สูตรเร่งดอกตัวนี้ก็จะมีธาตุอาหารมาครบหมดแล้วครับธาตุรองธาตุเสริมโอ้รอดอกอย่างเดียว ง่ายไหมฮะผสมให้คุณแม่ไปใช้หน่อยครับ FC Mr. Flower ก็จะอายุประมาณสัก60 บวก บางทีก็ทำยากครับผมใส่ถัง60 ลิตรไว้เลยครับหรือ100 ลิตรเลยครับผมผสมลงไปวัดค่า EC ได้สัก 3,000 แล้วเขาไปตักแยกอีกทีให้แม่ตักแยกหรือว่าวัดให้แกไปเลยต้นไม้อยู่ระดับสัก 2,000 นี้ก็พอครับลดได้ทุกต้นเลย1,800 2,000นะครับผมโอเคนะครับผมเป็นสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วคือปุ๋ย AB แล้วก็จุดที่2ก็คือเรามาไม่อยากใช้ AB เราใช้ปุ๋ยเม็ดดีก็ได้ครับผมที่มันละลายน้ำไวเช่น13 นี่ก็ได้ครับผมของยี่ห้อไหนก็ได้ครับผมละลายน้ำไวนะครับคนในถังละลายแล้วลดเลยครับผมเป็นปุ๋ยเร่งดอกส่วนขอโทษครับโอ้ยขอโทษส่วน15 9 20นี่ก็ได้ครับผมคือเราเน้นไนโตรเจนไม่ให้มันเยอะเกินไปครับผม15% กำลังดี 13% ก็กำลังดีถ้า8 24 8% ไนโตรเจนมันน้อยครับเวลาจะออกดอกว่าต้นจะสมไวครับผมเอาไปเรื่อยๆดีกว่าระหว่าง13ไนโตรเจน13 9 20ฟอสฟอรัส 9% นี่โอเคครับผมส่วนเร่งดอก13 24นี่ก็โอเคครับผมกำลังดีถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเม็ดก็ใช้ปุ๋ยเกล็ดก็ได้ครับผม32 นี่ก็ได้ครับผมเป็นปุ๋ยเร่งดอกแต่ว่าไนโตรเจนต่ำมากครับ 6% ระวังเพื่อเร่งดอกแบบสูงสุดครับผมพอสักพักหนึ่งต้นจะเริ่มโทรมนะฮะไนโตรเจนมันต่ำเราก็สามารถเพิ่มไนโตรเจนเข้าไปด้วยครับผม29 99สลับไปด้วยครับผมเพื่อให้มันออกใบด้วยใบต้นจะได้ไม่โทรมลำต้นจะได้แข็งแรงไปเรื่อยๆได้ตลอดยาวๆเลยครับผมเนี่ยเป็นปุ๋ยเร่งดอกนะครับใช้ปุ๋ยเม็ดก็ได้ละลายน้ำนะครับผมแต่มันก็จะมีอยู่3ธาตุเองเช่น13 24นี่ก็13 21ก็ได้ครับผมมันก็จะมีแค่3ธาตุใช่ไหมฮะส่วนใหญ่เราก็จะซื้อปุ๋ยมาแบบ3ธาตุเขาให้มาเช่น20 บำรุงทุกส่วนก็ได้ครับแต่ว่าดอกมันจะน้อยหรือว่า32 นี่ก็ได้ครับปุ๋ยเกล็ดจะราคาแพงแต่ว่าใช้ง่ายครับผสมละลายน้ำแล้วลดได้เลยได้3ธาตุส่วนที่เหลือพวกแคลเซียมแมกนีเซียมกรรมฐานพวกจุลธาตุพวกทองแดงเหล็กสังกะสีเราใช้แคลเซียมโบรอนตัวนี้นะฮะฉีดพ่นหรือว่าผสมมันเข้าไปในปุ๋ยได้เลยครับผมวัดค่า EC ที่เหมาะสมแล้วก็ลดได้เลยครับจะได้ครบทุกธาตุเช่นแคลเซียมโบรอนสูตร3นี่ก็จะเป็นระยะการสร้างดอกให้ดอกเยอะกว่าเก่าครับผมจะไม่มีจุลธาตุแต่ก็จะมีพวกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมีแคลเซียมมีโบรอนมีเหล็กคีเลตแล้วก็มีสาลายอะไรประมาณนี้ดูตามนี้ครับผมหรือจะข้ามไปที่สุด4เลยเมื่อมันดอกเยอะๆแล้วครับผมก็จะมีจุลธาตุแถมมาด้วยมีแคลเซียมปริมาณที่เหมาะสมเขาครับผมแคลเซียมโบรอนเจ้านี้โอ้โหสมองสุดยอดเลย โ
เอาฉีดพ่นก็ได้ครับผมฉีดพ่นทางใบผสมสารจับใบเข้าไปด้วยนะครับผมหน้าตาส่วนเช่น20 ลิตรน้ำสต๊อกเวลาซื้อมามันก็จะเป็นเกล็ดๆมาคนในถังเดียวได้เลยครับผม20 ลิตรหรือว่า5 ลิตรนะครับผมเวลาจะใช้ก็บอกอัตราส่วน60 ถึง 80 cc ต่อน้ำ20 ลิตรก็ใส่ผสมลงไปราดลงไปนี่ก็ได้ครับผมมันจะได้ทั้งแคลเซียมทั้งธาตุรองธาตุเสริมครบทุกอย่างเหมือนกับปุ๋ย AB อะครับผมพอเข้าใจนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีต้นไม้น้อยก็ใช้1 ลิตรก็ลดอัตราส่วนลงมาเป็นแคลเซียมโบรอนสูตร3ก็ได้สูตร4ก็ได้ครับผมแล้วแต่ระยะของต้นไม้ก็ผสมสารจับใบไม่ได้ทุกครั้งต้องมีสารจับใบครับผมเพื่อให้มันเกาะที่ใบเพื่อจะได้ดูดกินช้าๆเพราะว่าธาตุอาหารบางตัวเนี่ยกว่าจะใช้เวลาดูดนี่2 วัน 3 วันเนี่ยครับผมอย่างแคลเซียมนี่ก็2 ถึง 3 วันกว่าจะดูดได้ถึง 50%แต่ถ้าเป็นไนโตรเจนนี่จะดูดได้ 1 ถึง 2 ชั่วโมงครับผมส่วนพวกธาตุเหล็กธาตุสังกะสีอะไรนี่ก็ใช้เวลาเป็นวัน 2 วันนะครับผม3 วันฉีดพ่นเลยครับใต้ใบตอนเช้าๆนะฮะอย่าแดดจัดเดี๋ยวไม่ไหม้นะฮะในช่วงนี้ก็คือช่วงเหมาะสมใบเขียวสดใสพร้อมที่จะออกดอกแล้วเราใช้สูตร3ได้เลยครับแคลเซียมโบรอนตามด้วยปุ๋ยทางดินก็จะเป็น15 9 20นี่ก็ได้ครับผมหรือ13 13 21 13 13 24ก็ได้ครับผมเพื่อช่วยเร่งดอกขึ้นมาใหม่เยอะๆอีกทีนึงครับผมถ้าตามด้วยแคลเซียมโบรอนสูตร3สูตร4ก็ได้ครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้มีแค่นี้ก่อนในการดูแลบำรุงต้นไม้ที่ซื้อมาเลี้ยงใส่ให้ครบทุกธาตุใส่ให้สม่ำเสมอถ้าเป็นปุ๋ย AB เขาจะมีสูตรของเขาธาตุอาหารสมดุลกันนะครับผมไม่ใช่เรามาใส่เองธาตุอาหารไม่สมดุลเช่นจะแยกใส่เงี้ยมันไม่สมดุลกันมันก็จะมีปัญหาในการกดกันนะครับผมเช่นธาตุ3 ธาตุโพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมอย่างเงี้ย3 ตัวนี้ถ้าตัวไหนมากกว่ากันผสมใส่มากกว่ากันมันก็ไปกดกันธาตุหนึ่งไว้ครับมันค่อนข้างสลับซับซ้อนนะครับผม อธิบายลำบากที่จริงเอาแบบปุ๋ย AB นี่ง่ายกว่าครับผมผสมละลายน้ำลดเลยเรามาพ่นเสริมเอาบางทีมันก็มีปัญหาในเรื่องการดูดนะครับผมมันเคลื่อนตัวมันมีแบบเคลื่อนตัวในดินแบบได้เร็วแบบได้ช้ากลางๆแล้วก็แบบไม่เคลื่อนที่เลยบางทีธาตุอาหารพวกเหล็กพวกกังสีพวกธาตุอาหารต่างๆบางทีมันอยู่ในพืชแล้วไม่เคลื่อนที่ในพืชหรือเคลื่อนที่ได้น้อยหรือไม่เคลื่อนที่เลยอย่างท่านแคลเซียมเนี่ยครับผมไม่เคลื่อนที่เลยกับโบรอน มันมีปัญหาแบบสลับซับซ้อนมากเลยครับผมเอาใช้ปุ๋ย AB ดีกว่าถ้าแนะนำได้เลยครับผมถ้าเนี่ยมันจบแล้วมันมีครบทุกธาตุถ้าไม่ถ้าจะใช้ปุ๋ยเม็ดก็อย่างที่บอกครับใช้ปุ๋ยเม็ดละลายน้ำลดลงไปเลยครับวัดค่า IC ที่เหมาะสมแล้วก็ตามจะพ่นด้วยจุลธาตุเองก็ได้ครับผมแต่ว่าเอาแคลเซียมโบรอนสูตรของเขาดีกว่าสูตร3 สูตร 4เขาจะมีผสมแบบธาตุที่เหมาะสมนะครับผมในจำนวนอัตราส่วนที่สมดุลกันก็จะทำให้ดอกไม้เจริญเติบโตได้ดีครับผมเพราะว่าสัดส่วนที่สมดุลกันนะครับผมโอเคครับมีอะไรสอบถามใต้คอมเมนต์ขอบคุณมากครับที่รับชมวันนี้อาจจะมืดนิดนึงค่ำนะครับผม See you